วิสโคเทคโนโลยีคือผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจสอบลักษณะภายนอกและการตรวจสอบด้วยระบบประมวลผลภาพปรัชญาของเรากาโซฮิโตสุจิเส้นทางแห่งภาพสื่อถึงจิตวิญญาณแห่งความมุ่งมั่นอย่างเต็มเปี่ยมเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีประมวลภาพแนวคิดนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทในปี 2003 และจะไม่มีวันเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนด้วยศักยภาพของเมนคอนโทรลเลอร์สำหรับประมวลผลภาพ VTV 9000 เราต่อยอดสู่ระบบตรวจสอบลักษณะภายนอกที่หลากหลายเพื่อรองรับชิ้นงานจำนวนมากต่อจากนี้ไปวิสโคเทคโนโลยีจะยังคงยึดมั่นในปรัชญากาโซฮิโตสุจิไม่เปลี่ยนแปลง